เสนอแก้ไขร่างรัฐธรรมนูญให้เป็นประชาธิปไตยครับผมอยากฝากพรรคประชาชาตินะครับให้อยู่ในหัวใจพี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนเราภูมิใจแม้เราจะเหนื่อยมากน้อยแค่ไหนเราก็จะทำหน้าที่ตรงนี้ให้ดีที่สุดเราต้องทำงานด้วยความเข้มแข็งตราบเท่าที่เรายังมีโอกาสลมหายใจสู้อยู่ในรัฐสภาเพราะพรรคประชาชาติคือพรรคของพี่น้องประชาชนทุกหมู่เหล่าการทำงานของเราที่จะทำให้ประชาชนไว้วางใจมากยิ่งขึ้น